สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านนั้นตื่นเต้นผมเองก็ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นวันที่ผมจะแจ้งรายชื่อผู้โชคดีตามที่ผมได้ประกาศไปในช่วงวันที่31ธันวาคมที่ผ่านมานะครับในคลิปสวัสดีปีใหม่ของผมและผมแจ้งว่าผมมีสิ่งของทั้งของในส่วนของผมเองแล้วก็ในส่วนของผู้สนับสนุนรวมแล้ว24ชิ้นก็อยากจะแจกจ่ายไปให้ท่านผู้ชมแล้วก็มีท่านผู้ชมก็สนใจส่งรายชื่อมีความประสงค์ที่จะรับของเหล่านี้มามากมายนะครับเกินกว่าจำนวนที่มีอยู่ผมใช้วิธีการคัดตามที่ผมแจ้งในกติกาแล้วว่าเอาคนที่ส่งมาก่อนได้ก่อนนะครับก็คือท่านอุดรนะครับส่งมาคนแรกก็นับไปพอ24ท่านก็จบผมขอแจ้งรายชื่อเลยนะครับรายชื่อผู้โชคดีเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูในหน้าจอนะครับผมจะอ่านชื่อแล้วก็ที่อยู่แต่ในส่วนของที่อยู่นั้นผมขอไม่อ่านเต็มอาจจะตำบลอาจจะจังหวัดก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าด้วยกฎหมายของเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเพราะว่าพวกนี้ถ้ามันหลุดไปแล้วอาจจะมีคนไม่ดีไปใช้ประโยชน์โทรไปหาท่านไปขายสินค้าอะไรต่างๆพวกนี้พอผมส่งให้ท่านเนี่ยผมก็จะทำลายทิ้งผมจะไม่หาประโยชน์จากรายชื่อของท่านผมไล่ลำดับเลยครับท่านแรกก็คุณอุดรนี่จากจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณไมตรีแก่งคอยสระบุรีคุณรังสิมันจากบ้านค่ายระยองคุณอัยเรศจากจันทบุรีคุณนพพันธ์จากลาดกระบังคุณสิริกาญจนบุรีคุณเกรียงไกรท่ามะกาคุณนนทกรจากสระบุรีคุณปรินทร์หาดใหญ่สงขลาคุณสมชายจากราชบุรีนะครับคุณณัฐพลศรีพระยากรุงเทพคุณวิสูตรจากประเวศกรุงเทพนะครับคุณวินิตจากสวรรคโลกสุขโขทัยคุณพิสิทธิ์ภาษีเจริญนะครับกรุงเทพคุณสมานสุพรรณบุรีคุณวัชรศักดิ์จากธัญบุรีปทุมธานีนะครับคุณนครคันนายาวกรุงเทพคุณวิรัตเขตดอนเมืองกรุงเทพคุณกอเดชสงขลาคุณชัยยศนี่สุราษฎร์นะครับบ้านเดียวกับผมเลยนะครับแต่ว่าท่านอยู่อำเภอเมืองคุณยุทธพงศ์นะครับจากพัทยาหนองปลือคุณชูชีพจากบางเขนกรุงเทพคุณสวภาอำเภอเมืองภูเก็ตแล้วก็คุณอาประวิทย์นะครับคุณอาประวิทย์รบกวนติดต่อผมมาอีกทีนะครับเพราะว่าชื่อที่อยู่ของท่านไม่ชัดเจนแต่ว่าเบื้องต้นผมก็นำชื่อที่อยู่ของท่านมาประกาศด้วยนะครับแล้วก็แต่ท่านต้องติดต่อมาเพราะว่าถ้าท่านไม่ติดต่อมาผมส่งให้ท่านไม่ได้เอาแหละรายชื่ออยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะทำการจับฉลากว่าท่านใดจะได้ของชิ้นไหนไปนะครับโดยการที่ผมมีรายชื่อไล่1 2 3 4 5จนถึง24และผมก็มีหมายเลขอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับหมายเลข1ถึง24ผมก็จะหมายเลขนี่ใส่ไว้ในแก้วผมมีหมายเลขกำกับที่ชื่อของท่านผู้โชคดีทุกท่านอยู่แล้วนะครับและผมก็จะเอาสิ่งของมาจับฉลากเลยนะครับนี่จะเป็นตลับเมตรจำนวน5รางวัลนะครับจากผู้สนับสนุนก็คือเว็บไซต์ ski.co.th นะครับอันนี้ยี่ห้อ Leo Pro นะครับจำนวน5รางวัลดูที่ว่าท่านใดจะได้นะครับผมจะหยิบขึ้นมา5ใบอันนี้1 2 3 4 5ใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ
5 ใบมีหมายเลขอะไรบ้างหมายเลข11 13 18 5 22 5รายชื่อผู้โชคดีได้รับตลับเมตรจำนวน 5 ท่านได้แก่คุณนพพันธ์อยู่ลาดกระบังกทมคุณณัฐพลจากบางรักกทมคุณวินิตจากจังหวัดสุโขทัยคุณวิรัตเขตดอนเมืองกรุงเทพคุณชูชีพเขตบางเขนกรุงเทพขอแสดงความยินดีด้วยครับสเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์ 3M นะครับขนาด200 มิลลิลิตรนะครับมีผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยนะครับก็มีจำหน่ายที่ 7-Eleven CJ Express แล้วก็ Foodland นะครับมีทั้งหมด12 รางวัลนะครับเดี๋ยวผมก็จะจับฉลาก12 ท่านนะครับนี่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เกินหรือเปล่าเดี๋ยวดูสิ4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบตามจำนวนรายชื่อท่านผู้โชคดีได้รับสเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์ 3M จำนวน12 ท่านได้แก่คุณอุดรจากจังหวัดศรีสะเกษคุณไมตรีจากจังหวัดสระบุรีคุณสิริกาญจนบุรีคุณเกรียงไกรท่ามะกาคุณนนทกรสระบุรีคุณปรินทร์สงขลาคุณสมชายต้นตระกูลราชบุรีคุณวิสูตรแขวงประเวศกรุงเทพมหานครคุณพิสิทธิ์ภาษีเจริญกรุงเทพคุณวัชรศักดิ์รังสิตปทุมธานีคุณชัยยศสุราษฎร์ธานีคุณอาประวิทย์ผลิตภัณฑ์ล้างรถผสมแว็กนะครับ 3M ให้ไปเลย3 ซองละ200 มิลลิลิตรนะครับอันนี้ก็มีจำหน่ายที่ 7-Eleven ที่ CJ Express แล้วก็ที่ Foodland เช่นเดียวกันนะครับมี2 รางวัลนะครับเอามา2 ท่านจะได้รับนะครับนี่ก็หมายเลข19กับ21นะครับผู้โชคดีได้รับผลิตภัณฑ์ล้างรถผสมแว็ก 3M มี 2 ท่านครับคุณกอเดชจากสงขลาคุณยุทธพงศ์พัทยาเหนือต่อมาเป็นแว่นเชื่อมนะครับเป็นแว่นเชื่อมแบบปรับแสงอัตโนมัตินะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นของผู้สนับสนุนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมไปซื้อมาเองนะครับผมเชื่อว่าผู้ที่ชมผมอยู่ก็คงจะทำงาน DIY นะครับก็คงจะมีโอกาสได้ใช้นะครับ2 รางวัลนะครับแว่นเชื่อมผู้โชคดีนะครับก็คือหมายเลข3คุณรังสิมันบางบุตรบ้านค่ายและก็หมายเลข23คุณสวภาจากอำเภอเมืองนะครับ
จังหวัดภูเก็ตปลากลางมอกใหม่ล่าสุด2รายการนะครับนี่ได้แล้วครับ1ใบ2ใบนะครับโอเคได้มาแล้วนะครับก็คือหมายเลข4คุณอัยเรศอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีแล้วก็หมายเลข17คุณนครจากคันนายาวนะครับกรุงเทพเหลือรางวัลสุดท้ายนะครับไม่ต้องจับนะครับเพราะว่าเหลืออยู่รางวัลเดียวนะครับก็คือหมายเลข15นะครับนี่หน้ากากเชื่อมแบบเต็มใบนะครับอันนี้มีประโยชน์มากแล้วก็ใช้ดีนะครับก็ต้องบอกก่อนว่านี่คือของแท้นะฮะไม่ใช่อันละ900หรืออันละ1,000 กว่าบาทอันนี้เกือบ 3,000 นะครับของผมที่ตั้งใจที่จะซื้อแล้วก็มอบให้กับท่านผู้ชมนะครับหมายเลข15ก็คือคุณสมานจากอู่ทองสุพรรณบุรีนะครับเท่าที่พอจะทำให้ท่านมีความสุขทำให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีที่ท่านประสบความสำเร็จนะครับก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับผมยังคงทำคลิปอย่างต่อเนื่องสำหรับปี 2566 นะครับเหมือนเดิมแต่ที่พิเศษกว่าเดิมก็คือผมจะเพิ่มสิ่งที่เรียกว่าช็อตวิดีโอใน YouTube เพราะว่าตอนนี้กำลังมาแรงและผมสังเกตดูวิดีโอสั้นๆเนี่ยจะได้รับความนิยมนะครับผมจะทุ่มเทตรงนั้นให้มากขึ้นนะครับส่วนของ Facebook ก็ยังคงลงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ TikTok ก็จะลงแต่ทีนี้ทั้ง3ช่องทางเนี่ยมันจะมีความต่างกันอยู่บ้างนะครับ YouTube เป็นช่องหลักช่องให้ความรู้เป็นช่องที่ผู้ชมคาดหวังว่า10 นาทีวิดีโอที่ผ่านตาเข้าไปเนี่ยเขาจะต้องได้อะไรมากมายแต่ถ้าใน Facebook มันจะเป็นลักษณะกึ่งเหมือนสื่อสารไปถึงเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะสาระลดลงไปบ้างนะครับบางทีมีคลิปอะไรที่มันสั้นๆก็โหลดลงทาง Facebook แต่ถ้า TikTok นี่คือคลิปสั้นล้วนเลยแต่ว่ามีบางครั้งเอาคลิปทาง YouTube ไปใส่นะครับเพราะใน TikTok ก็คลิปสั้นใน Facebook อาจจะเป็นคลิปที่คลักกันไปทั้งมีสาระและไม่มีสาระแต่ว่าถ้าเป็นทาง YouTube เนี่ยใช่นะครับเป็นคลิปที่มีสาระเต็มร้อยแล้วก็ยังมีช่องทางอีกอย่างหนึ่งที่ผมเปิดเอาไว้นะครับใน YouTube ก็คือช่อง YouTube สมชายสไตล์ช่องนั้นเนี่ยเดิมทีผมเอาไว้เป็นช่องท่องเที่ยวของผมเพราะว่าตอนที่ผมทำงานอยู่ที่โรงงานเนี่ยผมมีโอกาสได้เดินทางไปฝึกไปสอนไปอบรมรวมทั้งไปประชุมสัมมนาบ่อยก็เลยนำคลิปเกี่ยวกับการเดินทางไปใส่เอาไว้แต่ว่าพอช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยเดินทางไปไหนก็เลยไม่ได้มีการอัปโหลดคลิปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปก็คงจะมีเรื่อยๆนะครับผมอาจจะมีกำหนดการเดินทางท่องเที่ยวประมาณสักสงกรานต์นี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้คุยกับครอบครัวว่าเขาจะไปไหนนะครับอาจจะไปกางเต็นท์ไปทะเลไปภูเขาหรือว่าเขาจะไปต่างประเทศคือให้ลูกๆกับภรรยาผมเป็นคนคิดว่าเขาจะไปไหนผมมีหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียวนะครับก็ฝากช่องสมชาย DIY นะครับฝากติดตามทุกช่องทางนะครับส่วนของพวกนี้ผมก็จะทยอยส่งให้จบภายในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวลูกกลับมาจากมหาวิทยาลัยก็ช่วยกันแพ็คแล้วก็ไปส่งด้วยตัวเองนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนสมชาย DIY ตลอดมานะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ